ยังอยู่กับอิงและพี่ดาคนดีคนเดิมกับรายการนักเสิร์ฟสกินแคร์ โอ้บทใหญ่มากบทใหญ่ไม่นัดกันเลยพี่ดาจาก EP ที่แล้วเนี่ยที่เราทำภารกิจล้มเหลวครั้งนี้เราจะทำยังไงเรามีกลยุทธ์อะไรบ้างทุกคนค่ะวันนี้ด้ากับอิงนะได้ปรับกลยุทธ์ไว้เรียบร้อยนั่นก็คือเราจะทำเหมือนเดิมไม่มีการปรับปรุงใดๆเลยไม่ครั้งนี้พูดเลยนะคะฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของคุณต่อไปค่ะไม่ค่ะคุณพี่ไม่ค่ะคุณพี่ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องดูแบบภาพรวมก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเบรกที่2เราค่อยไปเจาะลึกไลฟ์สไตล์เขาคราวนี้ต้องถามละเอียดครั้งนี้พูดเลยจะชนะได้ทำได้สำเร็จทีมงานค่ะคุณหลอกฉันไม่ได้หรอกค่ะมาเริ่มกันช่วงแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือช่วงสืบจากสกินแคร์ครับวันนี้เราจะไม่ซ้ำรอยนะครับเราจะต้องหาให้เจอว่าคนนี้คือใครเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสวัสดีค่ะ Hi there พี่ดา Hi there พี่เอง Hi ด้า Hi คนอินเตอร์เหรอไม่นี่ว่าสตอตื่นเช้ามาสกินแคร์ตัวแรกที่คุณใช้คืออะไรคะถ้าเป็นตอนเช้าเลยก็จะล้างหน้าให้สะอาดก่อนเลยแต่ว่าจะใช้แบบว่า cleanser คนละตัวกับตอนเย็นเนี่ยแยกกันอีกแล้วอ่ะมีความรู้อีกแล้วตอนเช้าจะใช้เป็น Cetaphil ค่ะเพราะว่ามันจะแบบว่า gentle ค่อนข้าง gentle หน่อยเพราะว่าตอนกลางคืนเราไม่ได้ทาอะไรเยอะCetaphil ตัวนี้เขาเพิ่งปรับสูตรใหม่ยิ่งชอบมากอ่อนโยนมากผิวมันจะเป็นยังไงอ่ะด้วยความ gentle ของ Cetaphil ค่ะมันก็ผิวนุ่มแล้วก็ไม่ได้แบบรุนแรงเกินไปกับสกินของเราอะไรเงี้ยส่วนผสมเรียบง่ายมากแล้วก็ชุ่มชื้นก็คือคนผิวแพ้ง่ายเอาง่ายใช่ผิวเซนซิทีฟแสดงว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาผิวหรือเปล่าแบบใช้อะไรอาจจะแพ้ง่ายเพราะส่วนใหญ่เซตาฟิลคือคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้อะไรแบบหลายๆตัวแพ้จะต้องมาใช้ตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะที่บอกว่า2ตัวใช้อะไรล้างหน้าตอนเย็นจะใช้เป็นเซราวีค่ะโอ๊ยอีกแล้วทุกคนที่ออกรายการนี้ใช้เซราวีนะครับเป็นตัวไหนนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดอะค่ะที่มันจะทำให้ผิวเราแบบลื่นแล้วก็แบบผิวเรียบSA Cleanser ตัวเดียวกับ EP ที่แล้วเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเขามีปัญหาสิวไหมเป็นไปได้ปัญหาสิวปัญหาผดปัญหาแบบจุดด่างดำก็เป็นไปได้แสดงว่าเขาเป็นคนผิวแห้งเรื่องสิวอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาผิวอะถึงจะใช้ตัวนี้พอตัว cleanser เสร็จเนี่ยมีตัวอะไรเพิ่มเติมไหมในรูทีนในแต่ละวันนะคะถ้าเป็นตอนเช้าก็จะตามด้วยบำรุงค่ะบำรุงใช้อะไรคะบำรุงตอนเช้าก็จะมีสลับบางวันใช้เป็นแบบว่าวิตามินซีบ้างคนนี้ต้องใช้สกินแคร์เป็นเลยใช่เพราะว่าใช้วิตามินซีตอนเช้าทำไมต้องใช้วิตามินซีตอนเช้าเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ดีมากแล้วคนที่รู้จริงจะใช้ตอนเช้าไม่ใช้ตอนเย็นเขาบอกว่าใช้บางวันหรอทำไมเขาไม่ใช้ทุกวันทำไมอะครับคือด้วยความมันเป็นวิตามินนะคะมันก็อาจจะแบบว่าระคายเคืองผิวบ้างก็จะสลับใช้แบบสัปดาห์ละครั้ง2 ครั้งเนี่ยค่ะนี่ไงมีความรู้เลยคนนี้มีความรู้เลยมีสกินไซคลิงแบบใช้เว้นกันหลังจากนั้นมีใช้อะไรอีกบางวันพอเราใช้วิตามินซีเราก็จะมีตามด้วยบำรุงเพื่อให้ผิวแบบไม่ระคายเคืองแล้วก็จะตามด้วยกันแดดที่แบบฉ่ำหน่อยก็คือครบจริงกันแดดใช้เยอะมากค่ะก็แต่ว่าหลักๆก็จะบอกว่า SPF 50บวกขึ้นไปเท่านั้นเพราะว่าแดดบ้านเราคือแบบว่าโอ้ my god เขามีความรู้กันแดดตัวไหนพอบอกได้ไหมครับจริงๆกันแดดใช้เยอะมีทั้งมีโทษนะคะแป๊บนึงจำยี่ห้อไม่ได้ใช้จริงหรือเปล่าเนี่ยใช้จริงหรือเปล่าอ่านชื่อยี่ห้อเขาไม่ออกแต่ใช้จริงเดี๋ยวใช้ของกันแดดเขาเนี่ยไปจับฉลากมาหรอหรือยังไงแถมมาตามของขวัญวันปีใหม่อะค่ะพี่ใช้ฟิโซเจลคุณเล่นตั้งใจซื้อมาคือเอาจริงตัวเนี้ยตัวกลางอะค่ะซื้อครั้งแรกคือพี่อิงแนะนำแล้วก็เอาใช้แล้วก็เลิฟมากมันเป็นยังไงบอกว่าฟิโซเจลกันแดดตัวนี้เป็นไงตัวนี้เนื้อมันนุ่มเนื้อมันชุ่มชื้นแล้วก็แบบทาง่ายเกลี่ยง่ายเป็นคนผิวแห้งแล้วมีปัญหาสิวใช่เป็นไปได้ที่บอกว่าใช้หลายตัวมีอะไรอีกบ้างคะเอาจริงพูดคือยี่ห้อบางอันใช้บ่อยใช้แต่เราลืมยี่ห้อบ้างก็มีใช่ค่ะมีของ Skin 2 ก็ใช้สิก็มีบ้างราโรสโพเซก็ใช้ที่แสดงว่าอินสกินแคร์ประมาณนึงเพราะว่าเหมือนแบบมีอะไรใหม่ๆแล้วเขาจะลองเขาเลยใช้หลายตัว
แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสกินแคร์ตลอดเวลาได้อะดูลักษณะแล้วอะ แล้วดูแล้วนะราคาเรนจ์ไม่ได้เป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นราคาแบบแมสทั่วไปใช้ได้หยิบง่าย แสดงว่าเป็นคนแบบง่ายๆ แล้วก็ดูจากรีวิวเจอรีวิวแล้วจะซื้อตาม ใช่ไหม ใช่ไหม จะดูว่าแบบดูที่ส่วนประกอบมากกว่าไม่ได้ดูว่าแบบแบรนด์นี้เป็นไฮเอ็นแพงถูก โอ้ชอบมากถูกใจมาก บอกเลยว่าคนนี้คือลูกศิษย์พลิกหลังกล่องตัวจริง แล้วเมคอัพมีใช้อะไรบ้างไหมครับ คือถ้าไม่มีงานจะไม่ค่อยแต่งแต่ว่าถ้าเกิดมีงานก็แต่งชำ ใช้อะไรบ้างแบบเมคอัพ ก็พอเราลงบำรุงเสร็จก็จะกันแดดแล้วก็จะพรามเมอร์แล้วค่อยลงตัวฟาวเดชั่น foundation เหรอ ฟาวเดชั่นแล้วก็ด้วยความเป็นคนหน้ามันก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่น translucent ไอ้นางมีความรู้เรื่องแต่งหน้านางแต่งหน้าเหมือนช่างแต่งหน้า นางมีความรู้ว่าขั้นตอนในการลงทำอะไรบ้าง แล้วมีรองพื้นอะไรที่ใช้ประจำแบบขาดไม่ได้ไหม ด้วยความหน้ามันเราก็จะใช้ตัวที่มันค่อนข้างแบบมีแมตต์บ้างแล้วก็มีที่มันเป็นเจลเป็นออกน้ำหน่อยอย่างกิโกะมิลานโนอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เยอะ ไม่วัยรุ่นมากแต่ว่าน่าจะเป็นวัยทำการ แต่รู้ว่าดูรีวิวเยอะ แต่ก็จะมีแบบบ๊อบบี้บราวน์บ้าง นางมีความรู้ ว้าว และนางเป็นคนที่แบบศึกษาหาข้อมูลและชอบดูสกินแคร์แล้วก็รวมถึงคอสเมติกอะพวกเมคอัพอะ นางรู้เมคอัพเยอะกว่าฉัน นางดูเมคอัพเยอะมาก ขอไว้นิดนึงเป็นคนหน้ามันก็จะใช้พวกแบบว่าbrush on eyeshadow อะไรที่เป็นฝุ่น งงอะสกินแคร์ลักษณะเหมือนคนผิวแห้ง ใช่ แต่พอแต่งหน้าแล้วบอกเป็นคนหน้ามัน เป็นคนหน้ามันแต่ขาดน้ำค่ะขาดความชุ่มชื้น หน้ามันแต่ขาดน้ำเป็นไปได้ไหมอีก เป็นไปได้ผิวผลิตน้ำมันเยอะ แต่ว่าน้ำไม่พอ ก็เป็นไปได้ เนี่ยก็เลยต้องใช้เมคอัพที่จะช่วยควบคุมความมันลิปสติกเธอใช้อะไรลิปสติกอะ ลิปสติกมีประมาณ3 ล้านแท่ง แล้วเป็นคนที่แบบชอบลิปแมทหรือลิปกลอส แมทที่ไม่ได้แห้งชอบแมทที่เนื้อแน่นแล้วก็จะเอากลอสตาม แล้วมันชอบแมทแบบติดทนนานทั้งวันเหมือนสักปากไหม ละเอียดมาก เป็นคนชอบแบบเหมือนพวกลิปจิ้มจุ่มอะที่แบบลื่นๆหน่อยช่วยให้ปากชุ่มชื้นเพราะว่าด้วยความที่รูปลักษณ์ปากเรามันน่าจูบอยู่แล้ว เราก็แบบลิปก็ต้องแบบเลือกที่ดีหน่อยอะไรเงี้ย ขี้คุย ตัวโปรดเลยขาดไม่ได้เลย เป็นแบบ everyday ที่ใช้ทุกวัน ก็จะมี Maybelline New York หมันไส้นิวยอร์กนิวยอร์กก็ได้เป็นมารินนิวยอร์กภาษาบ้านๆมันต้องเป็นเมลินนิวยอร์กอย่างงี้ด้วย แม็กหนูก็ใช้นะคะพี่ เป็นคนใช้แบบไม่ได้แบบหรูหรามาก ก็ไปได้ ใช่ แต่หมั่นไส้ที่บอกว่าแมเบลนิวยอร์ก Maybelline New York พี่ได้นึกถึงใครบ้างไหมตอนเนี้ย นึกยังไม่ออกแต่เรามาวิเคราะห์ก่อน อืม เหตุจากการเมคอัพเป็นคนแต่งหน้าเป็น คิดว่าอาจจะต้องเป็นคนอยู่หน้ากล้องเยอะ อยู่ในช่วงประมาณแบบ30 กว่า แต่ว่าถ้าเป็นสกินแคร์คิดว่า 20 ถึง 30 ไม่มีเลยว่ะยาก ไม่มีเหมือนกันอันนี้ยาก ยากมากยังไม่แบบไม่มีใครในใจอ่ะ แต่คิดว่าในพาร์ทต่อไปเราน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าคนนี้คือใคร ได้ แต่ก่อนจะไปสอบปากคำปริศนาในวันนี้ อิงขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของวิดีโอในวันนี้นะครับ Isn't Tree สปอนเข้ารายการแล้วว้าว Isn't Tree เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆทุกคนได้ยินอิงพูดถึงอยู่บ่อยมากๆเลยนะครับ เคยได้รางวัลกันแดด Best of the Year ของพลิกหลังกล่อง Awards มาแล้วด้วย เป็นหนึ่งในกันแดดที่พูดถึงอยู่บ่อยมากๆเลยบนช่องนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทางแบรนด์เขาก็ได้ออกกันแดดตัวใหม่ที่คิดว่าเนื้อดีกว่าเดิมอีกนั่นก็คือตัว Onion New Pair Sunscreen SPF 40 PA บวก 3 และเป็นตัวที่เขาได้คอลแลบกับคุณ Cassandra Bankson นะครับยูทูบเบอร์สายส่วนผสมของเมกาหรือว่าพลิกหลังกล่องเซิร์ฟเวอร์เมกานั่นเองเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่นับถือมากเลยนะครับเรื่องข้อมูลงานวิจัยแล้วก็ส่วนผสมและกันแดดตัวที่เขาช่วยคิดเนี่ยก็ไม่ผิดหวังจริงๆทุกคนเป็นกันแดดที่ใช้สำหรับ everyday use นะครับสำหรับวันที่เราไม่ได้โดนแดดจัดๆอยู่ในออฟฟิศอยู่ในห้องเรียนนะครับเพราะว่าค่าการกันแดดของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น heavy duty แต่ที่ชอบมากเลยนะครับก็คือเนื้อเนี่ยสบายผิวมากเป็นเจลโลชั่นที่เกลี่ยได้แบบนุ่มนวลแล้วก็ซึมเร็วมากเลยนะครับเซตตัวแบบชุ่มชื้นแต่ว่าไม่มันเยิ้มอย่างที่เห็นเลยนะครับเนื้อจะเป็นสีม่วงอ่อนๆที่ช่วย color correct ความแดงต่างๆอย่างเช่นรอยสิวหรือว่าความแดงของผิวได้ดีเลยเซตตัวแบบกลืนเข้ากับผิวโดยที่ไม่มีความขาววอกเลยแม้แต่น้อยในด้านการกันแดดเนี่ยตัวนี้เขาก็เป็นกันแดดไฮบริดที่ใช้ฟิลเตอร์เคมีคอล5ตัวนะครับบวกกับฟิลเตอร์มิเนอรัล1ตัวได้ค่า SPF และ PA ที่ทดลองบนผิวมนุษย์จริงหรือว่า in vivo มาแล้วด้วยคุณคาแซนดราเนี่ยเขาก็เลือกใช้สารสกัดจากหอมแดงมูอันเกาหลีนะครับใส่มาให้ถึง 5% เลยเป็นตัวที่สามารถช่วยลดรอยดำแล้วก็รอยแดงนะครับแล้วก็ช่วยลดแผลจากการกดสิวแล้วก็การเลเซอร์ได้ดีเลยผสานเข้ากับสารสกัดจากพลูข้าวแอลันโทนแพนเทนอลนะครับแล้วก็อะเดนาซีนที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกทำให้ยิงคิดว่าโดยรวมเนี่ยเป็นกันแดดที่เหมาะกับ
กับคนเป็นสิวนะครับคนที่มีรอยสิวเยอะๆแล้วก็คนที่มีผิวที่งอแงนอกจากนี้เนี่ยก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับจริงๆเนี่ยทางแบรนด์เขาออกมาอีก2สูตรด้วยนะครับตัว Yam Root Milk Tone Up Sun Cream SPF 50 PA+C เป็นกันแดดสำหรับคนที่ต้องการลุคโทนอัพนะครับและ Hyaluronic Acid Daily Sun Gel SPF 30 PA+3 กันแดดที่มีเนื้อ fluid สำหรับวันอยู่บ้านด้วยนะครับไปรับชมความสนุกกันต่อได้เลย สอบปากคำนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อถามอะไรก็ได้เลยอ่ะ ทีมงานขอตัวช่วยหน่อยได้เปล่าสาวสวยยั่วสวาจากเวทีดัง สวยสับยั่ว The Face เป็นไปได้ The Face เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ เธอหรือว่าแข่งขันทำครัววะ นายก็เชฟเหรอ มาสเตอร์เชฟอะไรอย่างงี้เพราะวะสวยแล้วก็ไปสับแล้วก็ มันยั่วยังไง ยั่วน้ำลายอ่ะ หม่อมป้า ยั่ว ค่ะ น้ำลายอ่ะคุณค่ะคุณเคยผ่านการประกวดรายการทีวีพวกเรียลลิตี้มาก่อนไหมคะ บอกเลยว่าเป็นมีการเดินค่ะ แล้วก็มีการแสดงความสามารถพิเศษค่ะ หมายเลข22 ค่ะ คือถ้าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนาะ เอาลูกทีมมาเชียร์ คนเฮาเลือกเกิดบ่ได้เจ้า แต่เลือกที่จะบ่เกิดก็บ่ได้เหมือนกันเจ้า เจ้าน้องหยาดเลยอยากขอบคุณเวทีนะ มีการเดิ The น Face เป็นไปได้ เขาไม่แสดงความสามารถพิเศษไหม The Face อ่ะ ก็มีนะมันก็คือแบบว่าการ แต่เดี๋ยวส ต้ ตาร์ก็มีเดินออกจากเวทีนะ อ๋อ อิง มีการเดิน คุณ นะ ร้องเพลงเป็นไหม ได้นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ได้เก่ง ลองไล่คีย์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ Do re mi fa sol la ti เขาตั้งใจให้แบบว่าหลงที ปัจจุบันนี้คุณออกรายการทีวีบ่อยไหมคะ เรื่อยๆค่ะ เราเคยเจอกันไหม พี่ดาเราเคยเจอสิใครจะไม่เคยเจอเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุที่มีความสวยเทียบเคียงพอๆกับพี่บุโกะเลย โอ้ย สนิทกับบุโกะมากไหมคะ หูไม่กล้าสนิทกับพวกพี่ๆหรอกค่ะ พี่ๆเป็นเจ้าหญิง แล้วหนูเนี่ยเคยมารายการวิทยุพี่ไหมคะ I cannot tell ฮะ cannot tell อะไรวะ พูดอะไร cannot tell บอกว่าได้ โอ๊ย พูดง่ายๆก็ได้ คนแบบ ไม่ได้ เรียนอินเตอร์เหรอทำไมถึงชอบใช้ภาษาอังกฤษ เรียนที่เมืองนอกค่ะ นอกกรุงเทพหรือว่านอกประเทศ อะไรเงียบเลยว่ะ ตอบเร็ว อุ๊ยเวลาจะหมดคุณอายุเท่าไหร่ ประมาณ 30 ถึง 90 ค่ะ โอ้โหกว้างมาก ฉันเกลียดเธอ เธอเคยมีผลงานเพลงไหม ไม่รู้ว่าเรียกว่าผลงานหรือว่าอืมหลักฐานมากกว่าค่ะ หลักฐานออกซิงเกิลหรือไม่ก็แบบต้องออกซิงเกิล หรอ ในความรู้สึกอะ ไม่ได้มีซิงเกิลจริงจังขนาดนั้น เคยเล่น MV ไหมคะ เคยบ้างค่ะ เคยเล่น MV เพลงที่เล่น MV เป็นเพลงแนวร็อกหรือป๊อปคะ สวยสับแบบหนูเขาก็ต้องให้ไปเต้นๆโยกๆสิคะพี่ดา วิ ว่างไหมสักนาที โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่เฮ้ย คนละเพลง เธอได้ที่ 1หรือเปล่าในรายการนี้หรือเธอออกเร็วๆหรือยังไง เอาเป็นว่าหนูสวยที่สุดก็พอค่ะ สวยที่สุดด้วยอะ ในรายการเลยเหรอ ชนะเหรอ ถ้าชนะนะ แต่ฉันน่ะรู้สึกว่าลักษณะแล้วว่าเหมือนแบบรายการ The Face ฉันก็คิดว่าเดอะเฟสตอน The เนี้ย Face เคยประกวดในรายการ The Face หรือเปล่าคะ โอ้ชัดไปไหมคะเนี่ย เคยประกวดรายการ The Face โอเค ในใจฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบคาริสาลักษณะการพูด และถามว่าเคยออกแบบเคยออกซิงเกิลไหมอะไรเงี้ยนางบอกว่าเคยมีหลักฐานนางเคยออกซิงเกิลแล้วมั่นใจว่าจะต้องเป็นแบบ The Face ใช่ อันเนี้ยมั่นใจละตอ มั่ น น เนี้ ใจ ยมั่นใจว่าเดอะเฟส และนี่รู้สึกว่าด้วยช่วงของสกินแคร์ไม่ใช่คนที่อายุเยอะอะ ใช่เห็นด้วย ถูกป่ะแต่มีวิตามินซีอะแสดงว่าเขาต้อง ใจอี มี กแล้ว ปัญหาเรื่องแบบเรื่องผิวเนี่ยแสดงว่าเขาแล้วเขาบอกว่าผิวเขามัน แต่ว่าเขาผิวขัดน้ำตีชาก็เป็น เด ไป อะ ได้ เฟสมีใครบ้างอะ ก็นี่แหละมีตีชา สกายเหรอ สกายไม่น่าใช่ ไม่ตีชาก็คาริสา แต่กวางไม่น่า เมื่อกี้ ใช่ เขาบอกว่าเมเบลินเขาใช้เมเบลิน เมเบลินนิวยอร์กเขาบอก เมเบลินนิวยอร์กเมื่อกี้เดินสวนทางช่างแต่งหน้าเขานะครับ ใช่ ก่อน แล้ว เข้ามา เขาหน้าเสียช่างแต่งหน้าตกใจแบบ เดินแบบเนี่ยหลังสุดแบบเลิกแล้วเห็นหน้าด้าบอกฉันเห็นแล้วนะช่างแต่งหน้า
วันนี้หนูแต่งหน้ามาเองค่ะ อุ๊ย เขาเสียงมีอายุแบบว่าเป็นเมนเทอร์อะ หูเมนเทอร์เลยเหรอ ใช่ เมนเทอร์เดอะเฟสก็จะมี พี่ลูกเกด ไม่ใช่พี่ลูกเกดแน่นอนเมื่อกี้ไม่ใช่ น้ำทิพย์ บีน้ำทิพย์ คริสเหรอไม่ใช่ คริส ไม่ใช่เสียงคริส แต่เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงคริสอยากให้ทำเสียงอะไรบอกเขาเรียกชื่อดาด้าหน่อยค่ะหยัดมากพี่จะเสียงคุณนะเสียงคุณนะอีกแล้วช่างผมอ่ะคุณมากช่างผมเนี่ยคุณมาก เขาไม่ได้ต้องแล้วพี่ด้าเลือกมาหนึ่งชื่อเลย อิงจะสนับสนุนชื่อนี้ไม่ว่าจะเป็นใคร ว่าไม่รู้เหมือนกัน ถ้าผิดจะได้เป็นความผิดของคนอื่น หรือว่าเขาไปประกวดอันอื่นนางงาม นางงาม โบกมืออย่างนี้ ก็คือมึงไม่ถูกหรอกค่ะ อย่างเงี้ยนางงามก็เป็นไปได้ เนี่ยเราก็ต้องเป็นสายแบบขายาวๆอ่ะฉันรู้สึกว่าเขาต้องขายาว แต่ ขายา เขาดูสุ ว ภาพนะเมื่อกี้ ๆอุ๊ยนางยื่นเท้ามาแล้วพออย่างนี้อุ๊ย เล็บ ทาเล็บอ่ะเธอ ดึงมาเลย เธอชูเล็บไปทีเด้แต่เท้าเขาเล็กนะเท้าไม่ใช่เท้าใหญ่ฉันก็ยังคิดว่าเป็นคาริสา โอเค งั้นคาริสา คาริสา เรายืนยันนะ เราฟันธงนะห เอ นึ่ อ งสองสาม คาริสาพูดปะธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเป็นบรินนิวยอร์ก เตรียมตัวค่ะ โอ้ย โอ้ ขาใหญ่ไม่ใช่นางแบบแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วว้ายใครวะใครอะอยากพิรุณเนี่ยเต้นอย่างเงี้ยอยากพิรุณใช่หรือเปล่าใช่ด้วยเนี่ยอยากพิรุณสวัสดีอยากพิรุณ เราไปไกลมาก ขออภัยในนุกลาง สวัสดี อย่างเป็นทางการ ค่ะ ฉันไปใหญ่แล้วว่าฉันไปเดอะเฟสอะไรอย่างนี้แล้วว่า เราไปไกลมาก ฉันว่าคนหลังบ้านสูง180อ่ะฉันคิดไปไกลแล้วต้องขา เมื่อกี้ ยา คือนึก ว ว่าจะเดินแบบมาแบบว่าสับมาแล้วนะ ใช่ รู้สึกผิดหวังเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนแรกใจตังหิดเพราะดูลักษณะแล้วว่าเท้างู หนึ่งต้องเป็นคนที่มีอายุพอสมควรที่จะใส่รองเท้าแบนขนาดนี้ เพราะว่าน้ำหนักเยอะ ไม่แล้วพอสังเกตฉันก็ซิแต่อีน่าบอกว่าต้องเป็นคนง่ายๆง่ายๆเพราะดูจากรองเท้าที่ใส่อะใส่ส้นแบนมา ปีนี้นึงก็ใส่รองเท้าคีบมานะ อันนี้คือให้เกียรติรายการละ คีบเลยเหรอ แล้วตอนรายการติดต่อแบบเฮ้ยรายการที่ฉันดูตลอดที่เขาเป็นคนช่วยชีวิตนะแม่เพราะเคยเป็นสิวเยอะมากแล้วก็แบบใช้อะไรก็ไม่หายก็เนี่ยพอดวงเขาแล้วก็แบบใช้ตามรูทีนที่เขาบอกอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นอาจารย์เราเป็นลูกศิษย์เราเป็นลูกศิษย์เขา แต่ว่าเมื่อกี้รูทีนที่เราดูกันมา คืออิงประทับใจเลยนะ เอาจริงๆ มีแบบแยกเป็นหมวดหมู่ มีแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่สภาพผิวในวันนั้นใช่ไหมครับ อยากจะรู้ว่ากว่าจะมาถึงรูทีนนี้ได้อะใช้ความยากลำบากในการศึกษาไหม โอ้โหคือพังมาก่อนนะแม่ เข้าใจ จะใช้ทุกอย่างที่อยากใช้อะไรโฆษณามาอะไรใครว่าดีก็คือจะใช้ต้องแบ่งตั้งแต่แบบช่วงอายุเนาะมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบตั้งแต่สมัยมัธยมก็จะใช้อีกแบบหนึ่งขึ้นมหาลัยก็จะอีกแบบหนึ่งจนรู้สึกว่าเฮ้ยเราโตมา30 ปีแล้วทำไมผิวเรายังไม่ดีสักทีหน้ามันรูขุมขนกว้างเป็นสิวง่ายอีกอะไรอย่างเงี้ยปี2 ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องศึกษาจริงจังละก็เนี่ยดูอันนี้พูดจริงคือดูพลิกหลังกล่องแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบตัวไหนมีสารประกอบอะไรรู้สึกว่าสารประกอบมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเราก็เลยไปศึกษามันสำคัญจริงๆแม่แล้วก็มันก็เปลี่ยนเลยผิวก็ดีขึ้นเลย เห็นไหม ใช่ นี่ไง ดีใจมากๆเลยอะ ตัวที่เขาใช้อ่ะเขาใช้ถูกต้องป่ะอิงจากสภาพผิวห คือ น้าเขา ใช้ส อะ ลับด้วยใช้ที่ว่าใช้ถูกต้องด้วยเลือกส่วนผสมถูกต้องด้วยเป็นเด็กหน้าห้องพลิกหลังกล่องจริงๆ ก็คือการที่ดูอินกรีเดียนน่ะมันทำให้หน้าเราดีขึ้นจริ ใช่ งใช่ไหม ค่ะใช่เพราะเมื่อก่อนเราจะไม่รู้ไงว่าอุ้ยถมไปเลยค่ะถมอย่างเดียวบางทีวิตามิน ใช่ ซีวิตามิน A ใส่ไม่หมด HA BHA ถมเพราะอยากสวยไง เออ ปรากฏว่าบางอย่างมันใช้ด้วยกันไม่ได้บ้าง อ่า ใช้กลางวันกลางคืนอีก ทุกคนใช้สกินแคร์หมดเลย อย่างน้อยๆ ต้องมีสบู่ใช่ปะ ใช่ แต่ว่าพวกเราไม่มีใครเคยได้รับการศึกษาในการเรียนรู้วิธีเลือกเลยนอกจาก จริง ฟังแต่การตลาด ใช่ถูกต้อง ก็ถึงเวลามันเลือกจริงๆเราก็เลยเลือกไม่เป็น ใช่ ก็เลยเนี่ยเป็นเหตุผลที่แบบอยากจะมาช่วยแบบให้ความรู้เรื่องส่วนผสมให้ทุกคน ดีมาก แต่อย่างเลือกสกินแคร์ให้ถูกต้องแบบแต่ละวันใช้ไม่สามารถเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันได้ปะ อิงว่าจริงๆควรจะเพราะว่าควรจะเปลี่ยนตามสภาพผิวด้วยเพราะผิวเรามันเป็นอวัยวะที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สภาพอากาศบางวันไม่เหมือนกัน ใช่ บางวันเราหน้าด้าน ใช่ บางวันเราหน้าบาง แล้วมีครีมอะไรที่ลดความหน้าด้านลงได้บ้างคะคุณอิงคะ อนุญาตละ แต่ดูจากสกินแคร์แล้วคนเซนซิทีฟผิวแบบ มาก แพ้ง่าย ใช่ ใช่ไหม แพ้ง่ายมาก เป็นคนแพ้ง่ายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยหรือเปล่า ใช่ค่ะ แบบมีเรื่องเล่าสมัยวัยเด็กมาที่แบบว่าเราเคยใช้อะไรผิดพลาดไป เยอะมากนะ
เอาตั้งแต่สมัยเด็กเลยอ่ะเราจะเริ่มแบบใช้จากสบู่ก้อนกันสบู่แคร์ สบู่แอลกอฮอล์คลาสสิกโอจี แล้วมันจะมีเหตุการณ์คือว่าเราอ่ะพอเริ่มเป็นสาวเนาะประมาณป .3 ป .4 เริ่มเป็นสาวเรารู้สึกว่าอุ๊ยไม่ได้ละเราจะต้องแยกสบู่ตัวกับสบู่หน้าใช่ว่าตอนเด็กก็คือใช้ห้องน้ำรวมกับคุณแม่เสร็จแล้วอ่ะเราก็วางไว้แต่เราไม่ได้เขียนในว่าอันไหนหน้าอันไหนตัว โดนแย่ง โดนแย่งแม่ดิฉันรู้ว่าเขาไปอาบน้ำก่อนปุ๊บแล้วหนูก็เข้าไปอาบตามตายแล้วทำไมสบู่หน้าฉันมันเปียกก็วีนเลยแม่ทำไมสบู่หน้าหนูเปียกแม่บอกสบู่มันก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าจะใช้ไปร้องไห้เดี๋ยวพี่นุ่นคือเรื่องความเป็นวัยใสวัยสาวร้องไห้แม่เอาสบู่หน้าหนูไปถูตูดได้ไงหนูรับไม่ได้อ่ะก็แทนที่จะโการมะยมค่ะ ตีเลยเหรอ ตีเลยค่ะคุณแม่ก็ดุอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอโตขึ้นมาตอนนั้นแบบเห็นโฆษณาเลยค่ะมีเวียกระป๋องน้ำเงินตลับที่เป็นแบบอันนั้นคือครีมบำรุงตัวแรกที่เคยใช้ดีมาก ดีนะตัวนั้นดีมาก ดีมากแล้วก็แอบใช้อยู่วันป .5 ป .6 ค่ะก็แอบใช้แล้วก็ใช้โต๊ะเครื่องแป้งกับคุณแม่เนาะก็จะแบบหาที่แอบห้ามให้เขาเห็นเพราะไม่อยากให้รู้ว่าเราเริ่มใช้เครื่องสำอางรู้เปล่าว่านีเวียตลับน้ำเงินน่ะเธอรู้เปล่าว่าตอนที่ฉันท้องอ่ะฉันกลัวท้องแตกลายมากฉันใช้ตัวนั้นสลับกับเบบี้ออยล์อันนั้นดี ใช้ตัวนั้นสลับกับเบบี้ออยล์ของจอร์นสันแอนด์จอร์นสันสลับกันอ่ะเธอท้องฉันไม่ลายเลิศแต่ตัวนั้นดีจริงตัวนั้นคลาสสิกมากใช้มาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยแล้วก็พอเริ่มเข้ามปลายถึงเริ่มเป็นสิวเม็ดแรกขึ้นเก๋มากดีใจว่าฉันเป็นสาวเต็มตัวแม่บอกว่าวิ่งบอกเพื่อนไหมสิวขึ้นแล้วจ้าสิวขึ้นแล้วจ้าเราสิวขึ้น clean and clear กำลังมาแล้วใช่เจลแต้มสิวที่เป็นหลอดๆแต้มไม่พอแล้วมันก็จะแบบเป็นแบบแปะคือวันไหนที่เป็นสิวคุณดีใจมากได้ลองใช้ของใหม่แล้วมันได้อวดเพื่อนไงเพราะว่ามันสิวแล้วนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามหาลัยปุ๊บเป็นไงเต็มหน้าเลยค่ะแล้วก็ผ่านการรักษาสิวมาตั้งแต่แบบโอ้โหแบบ 4-5 ปีอะยาวนานมากหาคุณหมอก่อนแล้วหาซื้อนันนูนนี่ก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ประสบการณ์มันก็จะสอนเราเองเนาะใช่จริงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือเราต้องศึกษาดีๆจริงๆนะสิวมันเป็นโรคผิวหนังอย่างหนึ่งเลยอ่ะซึ่งมันต้องการวิธีรักษาที่มันแล้วแต่บุคคลด้วยไม่ใช่ว่าแบบเราจะฟังแต่โฆษณาอย่างเดียวแล้วก็อย่าไปเชื่อว่าใครพูดว่าอันนั้นดีคือสภาพสิวเราไม่เหมือนกันคืออาจจะดีกับเขาแหละจริงแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับเรามันต้องเอามาเทสเอามาอะไรก่อนแม่หนูอยู่หนองบัวลำพูใช่ไหมต้องนั่งรถที่หนองบัวลำพูไปคลินิกที่อุดรธานี2 ชั่วโมงนะเพื่อที่จะไปหาเพื่อไปแต้มสิวเพื่อไปฉีดสิวแต่ละครั้งขนาดนั้นเลยนะเรื่องราวอ่ะตอนมัธยมอ่ะต้องบอกไหมว่าเนี่ยหนูไปเรียนพิเศษนะคือความจริงคือไปแต้มสิวแล้วแม่รู้ไหมก็ตอนนี้รู้แล้วพอย้อนกลับไปคือพอได้พูดถึงเรื่องเนี้ยก็ฉันก็รักสวยรักงามเหมือนกันเลยเนี่ยตั้งแต่เด็กเพราะว่าอะไรตั้งแต่ป .4 แยกสบู่หน้าตัวก็ถือว่ารักสวยรักงามแล้วอันนั้นคือแบบแรร์มากเลยนะที่จะเริ่มตั้งแต่อายุเด็กขนาดนั้นใช่เพราะตอนป .4 ฉันก็ใช้รวมไปเลยนะแล้วแบบพอโตแล้วแบบเรื่องการแบบดูแลหน้าแบบหัตถการอะไรเงี้ยทำบ้างไหมทำเรื่อยไปยิงเลเซอร์บ้างไปนั่นนู่นนี่บ้างมีจิ้มฟิลเลอร์นิดหน่อยเคยเจอเรื่องอะไรที่มันแบบสยองขวัญในคลินิกบ้างไหมหรือว่าอะไรที่เราทำผิดพลาดน่าจะเป็นการซื้อแบบครีมลอกผิวที่แบบแรงๆอันนี้น่ากลัวมากมีอยู่ช่วงนึงจำได้ไหมว่ามันมีครีมแบบลอกผิวออกมาเลยใช่เหมือนเบบี้เฟสอะไรสมัยก่อนใช่เขาจะบอกว่าแบบก็ถ้ามันไม่ดีก็ลอกออกไปเลยแล้วให้อันใหม่มันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยขนลุกมากความเด็กอะเนาะมันก็ไม่รู้ไงเราก็ใช้มันก็ลอกจริงแต่ว่าหารู้ไหมว่าไอที่ลอกขึ้นมาคือผิวบอบบางมากสุดหลังจากนั้นคือไวต่ออย่าหาทำนะคะอะไรที่มันแรงกับผิวว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามคือไม่ควรเลยใช่เน้นเสริมเกราะป้องกันผิวเยอะๆเน้นแบบskin barrier เขาจับใหม่ไหนพูดสิ skin barrier วันนี้ได้รู้สึกว่าได้เรื่องราวได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสกินแคร์มาเยอะมากเลยแบบวิธีการใช้สกินแคร์ของพี่หยาดด้วยแล้วก็สกินแคร์ฟิโลโซฟีของพี่หยาดด้วยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นความรู้ที่ดีๆที่หลายๆคนอาจจะเอาไปอัดแอปได้ด้วยนะครับแล้วก็ชอบเรื่องราวของแบบเป็นคนที่มีปัญหาสิวมากๆเพราะรู้สึกว่าหลายๆคนที่ดูอยู่มีปัญหานี้เหมือนกันเราก็อยากแนะนำให้ทุกคนหาหมอแล้วก็หาใช้สกินแคร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากับผิวตัวเองจริงๆไม่ใช่ฟังแต่การตลาดแล้วก็ประโคมอย่างเดียวแล้วก็ห้ามใจร้อนด้วยบางคนแบบว่าอุ๊ยแบบไปเอาอันที่มันแบบแรงๆแล้วหายเลยบางทีมันอยู่ข้างในเราไม่รู้ต้องแบบใจเย็นๆค่อยๆรักษาไม่ว่าจะเป็นปัญหาผิวอะไรก็ตามถ้าอันไหนยิ่งแบบว่าหายเร็วหายไวอันนั้นน่ากลัวจริงอันนี้จริงมากแต่อย่างนึงนะสังเกตจากนิสัยการใช้สกินแคร์จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงแค่ดูอินกรีเดียนเพราะบางคนจะรู้สึกว่าของแพงแล้วดีไม่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นเลยรูทีนเมื่อกี้ที่ให้แบบขอให้8 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันรูทีนเมื่อกี้
รู้สึกว่ารูทีนเมื่อกี้ไม่ได้มีตัวที่แพงเลย ใช่ ไม่ได้มีเคาน์เตอร์แบรนด์เลยแต่ว่าเป็นตัวที่ส่วนผสมคือเหมาะกับปัญหาผิวของพี่หยาดมากๆเลยเชื่อเลยว่าสกินแคร์ที่ดีอ่ะหาได้ในทุกราคา ใช่ ตั้งแต่ถูกถึงแพงมันมีสกินที่ดีหมดเลยที่เข้ากับผิวเราหมดเลย ค่ะ เราต้องเลือกให้เป็นเฉยๆวันนี้ภารกิจของเราเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ให้ทั้งสองคนฝากผลงานไว้สักนิดหนึ่งละกันครับ ก็จะฝากติดตามนะคะทุกช่องออนไลน์ของหยาดเนาะ ค่ะ IG Facebook TikTok นะคะ มีอะไรอีกอะ ไม่ ทุกช่องทางแล้วกันทุกช่องทางออนไลน์ฝากติดตามด้วยนะคะ อยากพี่ลินนะคะ ครับงั้นก็ฝากติดตามด้าด้วยละกันนะคะ เป็น Instagram ดีเจดาด้าเนาะ แล้วก็ TikTok ด้วยดีเจดาด้า168นะคะ ไปติดตามกันได้ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆในนั้น ฝากรายการของน้องอิงด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นรายการที่สนุกและมีความรู้มากๆนะ ใครที่แบบว่าอยากรู้เรื่องราวของสกินแคร์เขาคือผู้มีอิทธิพลค่ะนี่สนุกมากฝรั่งชวนมาอีกนะพี่ ได้เลยสนุก ถ้าอยากมาอีกแล้วยังแพ้อยู่จะให้อะไร อุ้ย ยกโรงงานให้เลย ออกลายผลิตภัณฑ์ให้1 ตัว ได้ ถ้าด้าครั้งหน้ามาด้าชนะให้อะไร